เหนื่อยดิเกี่ยว เกี่ยวมาแล้วนะคะ ไม่ร้องค่ะก็คือเดินเข้าห้องเนี่ยไม่ร้องเดินแบบเดินไม่หันหลังกลับมามองจริงแต่ว่าเราก็คือ